เสียงภาคนี้เป็นของบริษัทโมซี่มีเดียปักกิ่งจำกัด ขอสงวนลิขสิทธิ์คนขุดสุสานมีมาแต่โบราณ ขุดเขาถมทะเลเพื่อล่าสมบัติ งานที่ทำแม้ไม่อันตรายถึงขั้นเสียชีวิต แต่ก็ต้องเผชิญกับเรื่องประหลาดมากมายนับไม่ถ้วน เรื่องอาถรรพ์แค่ไหนก็อาจเจอได้ทั้งนั้น นี่มันสุสานอาณาจักรเกาชางอะไรฮะ เฮ้ย ทั่วทั้งสุสานมีแต่บัดจางที่ถูกเคลือบไว้ไม่มีอย่างอื่นเลย ฉันว่าเราหูพลาดแล้วละ ใจะเย็นก่อนพังจือ เราต้องเชื่อในตัวเพื่อนนะ เดี๋ยวก่อนที่ปรึกษาหยาง หมายความว่ายังไง พวกนายยังไม่จดทะเบียนสักหน่อยทำไมรวมหัวกันรังแกคน เกินไปแล้วนะ อย่าเพิ่งใจร้อน ปิดผนึกแน่นหนาแบบนี้ มีของดี ในนี้แน่ เอ๊ะ ขาดอะไรไปหรือเปล่า จัด ขบวน ทหาร ทัพ พร้อม เดิน หน้า ไป คนขุดสุสานรวมกันรอด แยกกันเราตาย เกิดอะไรขึ้น นู่นเจ้าขุดสุสานไก่ขันคมดับต้องหยุดขุด แล้วหู อย่านะ หูไป โอ้โห หมูป่าแกหนีไม่พ้นคำสาปของฉันตลอดไป คนรอบตัวแก จะต้องตาย แล้วหูไหนว่าฉันใส่ชุดขาว หรือว่าใส่กี่เผาดีกว่ากัน ก็สวยหมดแล้ว จริงจังหน่อยได้ไหม จริงจังอยู่ไง แต่ว่าฉันก็อยากเห็นนายใส่สูทผูกเนคไท เขาน่ะเหรอ เขาใส่สูทแล้วไม่หล่อหรอก เมื่อก่อนก็เคยใส่ วางไข่เสีย เฮ้ยเราหูเธอเล่ อะไรอะ ผิดไปแล้ว ตายนะ เฮ้กลัวแล้ว อะไรเนี่ย ฮ
นายคือหูอีปาใช่ไหม ปาอีวันกองทัพจีน รู้จักไหม เรามาหาหวังขายเสวียน มันติดหนี้พี่เฝงที่ปักกิ่ง และพวกคุณมาที่นี่ทำไมเนี่ย อย่ามาลูกเล่นนะ ใครๆก็รู้ว่ามันเป็นเพื่อนรักนาย หูอีปา ปาอี เช่ ใช่เขาเป็นเพื่อนรักกัน แต่ว่ามันฉกแฟนฉันหนีไปแล้ว ไอ้งูพิษ เข้าใจหรือยัง ไม่ต้องแต่งเรื่อง เราตามมันมาจากสถานีจนมาถึงที่นี่ มีไหม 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 เต็มเต็ม หูป้าอี เมื่อกี้หมายความว่าไง เมื่อกี้อะไร ฉันฉกแฟนของนายตั้งแต่เมื่อไหร่ โธ่ฉันก็แค่ อยากจะเลิกคบก็พูดให้มันเคลียร์ๆฉันจะได้ไม่ต้องรออยู่นี่ไม่ต้องยุ่งเลยนายหมายความว่ายังไง เฮ้ย อย่าลงมือนะ ฉันทนไม่ไหวแล้วเว้ย ลงมือแล้วยังไงเล่า วันนี้ต้องตายกันไปข้างนึงเฮ้ย นายก็เก่งเหมือนกันนะมาถึงกวางเจ้าได้ไงอะ เวนตามเซ่ ก็เขาตามนายมาทำไมเนี่ย ฮะ ทางโน้น ฉันทำร้านขายของเก่ากับต้าจินหยา เดี๋ยวนั่นน่ะ แล้วก็เจ๊งแถมเป็นหนี้นอกระบบ อยู่นะเวาย มาหานายจะมาหาใคร กลับไปสิวะ คนที่หักหลังเพื่อนทอดทิ้งความรักแห่งการปฏิวัติก็คือนาย เชอรี่เกลียดนายจะตายอยู่แล้ว ทิ้งจดหมายแล้วก็ไปแถม2 ปีแล้ว รู้ไหมอะไรคือการหักหลัง อีกอย่างแต่ก่อนเชอรี่ หุบปาก อะไรบ้างครับ เฮ้ย พวกมันอยู่นี่ ไปต่อยซะเร็วบุปปับรับโทษใจดาว ใกล้สวยอีกแล้ว ทางนี้ ไม่สิ ทางนี้น่าจะรอด เดี๋ยวก่อน พวกเดียวกัน ทางเจอ เราจะไปไหนกันแน่เนี่ย ทางเจอ เดินได้แล้ว เกิดเรื่องแล้ว อ้าว ตื่นแล้วเหรอ คนขุดสุสานหูปาอี วันนี้ได้เจอตัวจริง เสียที คุณเป็นใคร ผมชื่อสุยจิงหลิน อาจารย์เฉินให้เชิญคุณมาร่วมโปรเจกต์ค้นหาโบราณวัตถุในทะเลหนันไห่ เชิญเหรอ นึกว่าเรียกค่าไทย ต้องขอโทษด้วย เป็นไอเดียของเพื่อนคุณ หวังว่าจะช่วยคุณฟื้นความทรงจำที่คุณเคย นี่เอ้ยเอ้ย พอแล้วจะอะไรกันนักกันหนา กินสลาเปา นี่คือของที่เราจะหากระจกราชวงศ์ฉิน มันเป็นของสำคัญระดับชาติที่หายไปในยุคสาธารณรัฐ ก่อนหน้านี้มีเรือลำหนึ่งปรากฏขึ้น ชื่อว่ามาริซิโน แต่น่าเสียดายมันจมลงในทะเลพร้อมกับกระจก กระจกบานนี้ สามารถส่องเห็นผีในตัวคุณ ท่านนี้คือผู้เชี่ยวชาญการสำรวจทางทะเล ที่เราเชิญมาด้วยเหลยเสี่ยนหมิงคุณเหลย คุณหู ลุงหมิง ไม่เจอกันนานเลย ทะเล สำรวจ ผู้เชี่ยวชาญ ตัวฉันเคยเป็นกราสีในทะเลจีนใต้มากกว่าครึ่งชีวิต ไม่เชี่ยวชาญอีกเหรอ
ต้องทำมาหากินไว้หน้าหน่อย ฉันเคยศึกษาเรื่องกระจกของราชวงศ์ฉิน มันไม่ใช่กระจกทองเหลืองทั่วไป มันมีพลังลึกลับซ่อนอยู่ คืองี้ครับคุณหู หน้าน้ำที่เรือมาริซิโนหายไป ชื่อเกลียวปะการัง หรือสามเหลี่ยมบาร์มิวดาแห่งทะเลจีนใต้ เพราะเกิดอุบัติเหตุแล้วหลายครั้ง อุปกรณ์ระบุตำแหน่งทั้งหลายก็ใช้ที่นั่นไม่ได้ การเข้าไปของทีมกู้ภัยก็ยากมาก อาจถึงขั้นบนฟ้าใช้ดาวเทียมช่วย บนบกก็ต้องใช้การตรวจห่วงจุ้ย เพื่อไม่ให้สมบัติชิ้นนี้หลุดออกนอกประเทศ เราจึงจำเป็นต้องเชิญคนอย่างคุณหูมาช่วย เป็นอะไรครับ เอางี้ พวกคุณพาผมมายังไง ก็ส่งกลับไปแบบนั้นฮะ มองผมไปก็ไร้ประโยชน์ เขาไม่ไปผมก็ไม่ไป ผมไม่เหมือนเขา ผมไม่ทรยศมิตรภาพอะไรทั้งนั้น คุณหู อาจารย์เฉินเชื่อในตัวคุณมาก ช่วยคิดใหม่อีกครั้งเถอะ ผมไม่ไป แบบนี้ดีแล้ว ถ้าเขาไป ฉันไม่ไป เชอรี่ภารกิจครั้งนี้เป็นงานยากนะ ผมเชื่อว่าคุณหูต้องทำได้แน่ คุณรู้จักเขาดีไม่ใช่เหรอ เขาตายไปนานแล้ว เราไม่ไปได้ไหม ไม่ได้ กระจกนั่นเป็นกระจกอาถรรพ์นะ เหรอ อาถรรพ์แค่ไหน ซินเจียง สุสานเก้าชางจำได้ไหม จำได้อยู่แล้ว ฉันจำได้ว่าหลังจากนั้นเราก็ไม่เกี่ยวกันอีก เดี๋ยว ภาพที่อยู่บนนั้น เหมือนกับรูปนี้เลย ดูสิ ภาพและอักษรแทบจะเหมือนกันทุกอย่าง นายมีรูปนี้ได้ยังไง ถึงฉันไม่รู้ว่ารูปอะไร แต่มันอันตรายแน่ เข้าใจไหม เลิกพูดเหลวไหลเถอะ ไม่ รูปนี้โอ้เชอรี่ หูไปที่จะบอกให้นะ ข้อแรก การเจอกับอันตรายเนี่ยเป็นงานฉันอยู่แล้ว ฉันไม่ใช่คนขี้ขลาด ข้อ 2 ฉันรับปากอาจารย์เฉินแล้วฉันจะรักษาคำพูด ข้อ 3 ระหว่างเราไม่เกี่ยวข้องกันอีกต่อไปแล้ว กุณนายค่ะ จ้า ต้นหลิวทะเล ต้นไม้ที่โตในทะเล เป็นหมื่นปีถึงจะเป็นรูปร่าง แข็งแรงมาก เป็นเรื่องที่ดี ไม่เลวจริง ไปหาจุดอ่อน ได้ ไปก็ได้ ฉันถนัดอยู่แล้ว แค่นี้เอง ๆอ๋อไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไร รวนเฮยเรียกรวนซื้อฝูก็ได้ นี่ตัวหลิงลูกสาว เชอ ฉัน รี่ เมื่อกี้ฉันคิดแล้ว ครั้งนี้เราไปด้วยกันก็ได้ งั้นก็ดีเลย ยินดี ยินดี เรือลำนี้ไม่ได้นะ อะไรของนาย ก็ดีนะ เรือนี่ ทำมาจากต้นหลิว ต้นหลิวคือความชั่วร้าย โบราณว่าเป็นอัปมงคล คนที่ตายบนเรือลำนี้จะกลายเป็นผีร้ายติดตามเรือไป เป็นคำสาปอย่างหนึ่ง ใช้เรือแบบนี้ออกทะเลต้องเกิดเรื่องแน่ น้องสาวไม่ต้องกลัวนะ คุณหู คุณงมงายเกินไปไหมครับ ๆ เจ้าทะเลไม่หวังความโชคดีเหรอ ลุงหมิง อืม ก็มีเหตุผลใช้ได้ เห็นไหม รวนซือฟูเรือนี่เคยไปเกลียวปะการังไหม เคยไป เรือชื่ออะไรคะ เรือตรีศูนย์ เรือตรีศูนย์ลำนี้แหละ ตาสารกล่องนั่นน่ะเอาไปไว้ใต้ท้องเรือนะ ครับ ไปกัน ตรงนี้เป็นที่ส่วนบุคคล พวกคุณลงไปไม่ได้ คราวนี้ ฉันว่าเหล่าหูไม่มาแน่เลย ไม่ เพราะนั้นว่าเขามาแน่
ลุงรู้จักเขากว่าผมเหรอ ฉันรู้จักความรักมากกว่านาย นี่ลุง50 กว่าแล้วแถมยังโสดมาบอกว่ารู้จักความรักมากกว่าผม ฉันเลยเสี่ยนหมิง ตอนเป็นหนุ่ม ฉันก็เป็นเพลย์บอยคนหนึ่ง ฉันอ่านสายตาเขาออ เหร ก อ พนัน10 เหรียญไหม พนันก็ได้10 เหรียญก็10 เหรียญ อุ๊ย นี่ อ่านสายตายังไงเหรอ ไง โอ้ย ยอมแพ้หรือยัง เฮ้ย ฉันมองผิดหรือนี่ ไป รักษาคำพูดดีนี่ นี่ อย่านั่งตรงนี้มันอันตรายนะ เอ้าเฮ้ยนายมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ฮะ ผูใจ คุณหู ดีดีคุณมาด้วยก็ดีแล้ว ยินดีต้อนรับ ผมกลัวเขาก่อเรื่องน่ะ เอ๊ะ โถ่เอ้ยปากของนายทำไมพูดจาแบบนี้ล่ะ มาช่วยกันย้ายของ สภาพนายยังกับลูกหมาตกน้ำของนายอยู่นี่ เดี๋ยวเปลี่ยนซะนะ นี่ ฮะ เงินล่ะ เงินอะไร เงินหยวนไง เงินหยวนอะไร 20 หยวน จะดีเหรอ เอาเงิน ผมเหลือ มา แค่7 เหรียญครึ่งแถมยังเป็นหนี้ชาวบ้านอีกเนาะ เอาเงินมา ผมเหลือแค่นี้จริง ไม่ได้ ๆเอ้ยผมจะหลอกคนโสดอายุ50 กว่าไปเพื่ออะไร ที่เราอยู่ตอนนี้ต้องไปตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ นายยังไม่เคลียร์กับเชอรี่เหรอ เขาเป็นผู้หญิงส่วนใหญ่ก็ใจอ่อนทั้งนั้น นายก็อ้อนเขาหน่อย มองฉันทำไม บอกมาเถอะ ดูออกแล้วเหรอเ ดูออกกันทั้งเรือนแล้วเนี่ย ตอนฉันเห็นเขาครั้งแรก ก็รู้เลยว่าเป็นผู้หญิงที่ฉันรอคอย เยเซเนีย สุดยอด เขาดูลึกลับ เหมือนหมอก เหมือนฝน บางครั้งก็เหมือนลม แต่ไม่ว่าจุดจบจะเป็นยังไง ออสวาลโดจะกลับมาข้างกายเยเซเนียเสมอ เพื่อปกป้องอย่างสุดชีวิตด้วย มุกจันทรา คราวนี้รวยแน่แน่ เสียงภาคนี้เป็นของบริษัทโมซี่มีเดียปักกิ่งจำกัด ขอสงวนลิขสิทธิ์ ดีไหมคะ ดี งั้นก็ตกลงตามที่คุณว่า ค่ะ ไม่มีปัญหา คุณหู มาหาเชอรี่ใช่ไหมเชอรี่ คุณหูมาหาเนี่ย ผมไปละ ค่ะ ตามสบายครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เขามาทำไม ปรึกษาเรื่องงาน เรื่องงานสดชื่นแบบนี้เลยเหรอ หึงเหรอ ฉันจะหึงทำไม ไม่มีอะไรก็ไปเถอะ เอ้ย ปิดอยู่ได้ ยังสูบบุหรี่อีกเหรอ เกี่ยวอะไรกับนาย รู้จักเขาเหรอ ไม่ค่อยรู้จัก แต่ฉันคิดว่าเขา ให้ความรู้สึกมั่นคงมาก มั่นใจว่าไม่ใช่คนที่หนีในยามวิกฤต พึ่งพาอาศัยได้ เดี๋ยวโอ๊บอุ๊ย อย่าสูบบุหรี่เลยนะ ไม่ดีกับสุขภาพน่ะ
ใช่ ความรู้สึกนั้น ทำไมเอาแต่ตามฉัน หนูอยากกลับบ้าน ฉันเคยบอกแล้วนี่ ไม่รู้บ้านเธออยู่ไหน อย่าตามฉันเลยดีไหม หนูอยากกลับบ้าน ระวังด้วยนะ มาสิ หูป่าอีแกหนีไม่พ้นคำสาปของฉัน คนที่อยู่รอบตัวแก จะต้องตาย ฉันอยู่นี่ได้ไง นายเป็นอะไร เชอรี่ไขกุญแจ ฉันบอกแล้วว่าที่นี่ห้ามเข้า เปิดออก ขอโทษด้วย หินดอกไม้ทะเล ใช้ปราบพลังงานมืดและวิญญาณที่ตายบนเรือ เป็นพิธีกรรมลับของเราอย่างหนึ่ง ไม่สิ ตรงนี้เคยมีโลงศพ หา ที่นี่ นี่ คนของคุณด้วย คุณหู ผมไม่รู้คุณพูดอะไร มีคนหายไปไม่รู้เลยเหรอ ไม่นี่คนของผมครบ ดูสิตาซานเสี่ยวซูล่ะ เขาเคลียร์เอกสารอยู่ในห้องที่ยกมาเมื่อเช้าครับ ไป ไม่ใช่
ได้ยินว่าคุณเคยไปรบ เรามีวาสนาต่อกัน คุณเคยเป็นทหารเหรอ ฉันเป็นชาวบ้านที่หนีตายจากสงคราม และปีนขึ้นจากกองศพ เราเหมือนกัน เพราะต่างก็แบกฝันร้ายเอาไว้ เด็กคนนั้น ตัวหลิง ไม่ใช่ลูกคุณ ฉันพาเขามาจากเกลียวปะการัง เขาก็เป็นเด็กที่แบกฝันร้ายไว้ จำไว้ ฝันร้ายนั้นฆ่าคนได้ เชื่อฉันเถอะ เหล่าหูนายพูดอะไรของนาย คนขุดสุสานรวมกันรอดแยกกันเราตาย ฉันหวังข่ายเสวียนเชื่อนายอยู่แล้ว ฉันถูกผีติดตามเนี่ย หมายความว่าไง 2 ปีก่อน สุสานเกาชางโลงทองเหลืองอันนั้นจำได้ไหม จำได้ ตอนนั้นเราพยายามผลักเข้าไป เปิดลงมาไม่เห็นอะไรสุสานก็ถล่มกว่าจะหนีออกมาได้ นาย เห็นอะไรเหรอ ฉันเห็นผีตัวแม่ ตั้งแต่นั้นก็มีเด็กผู้หญิงตามฉันมา สลัดไม่พ้น ถึงว่าตั้งแต่ออกมาจากที่นั่นนายก็เปลี่ยนไปแปลกๆ เจอเรื่องแบบนี้ก็ควรบอกเราช่วยกันแก้ปัญหา ไม่ใช่ทิ้งจดหมายแล้วไปคนเดียว เชอ ห้าม รี่ ให้เขารู้เด็ดขาด นิสัยอย่างเขาจะต้องรู้ความจริงให้ได้ ฉันไม่อยากให้เขาเป็นเหมือนฉันตอนนี้ อย่างน้อยนายก็ควรจะบอกฉันสิ แล้วนายคุมปากตัวเองได้ไหมล่ะ ก็จริง ที่จริงคราวนี้ฉันไม่ควรมากับนาย แต่ว่าเขาจะหากระจกนั่นให้ได้ ยันที่มันอยู่บนกระจกนั่น มันเหมือนกับที่อยู่บนโลงทองเหลืองนั่นเลย มันน่าสงสัยไปหรือเปล่า งานที่เราทำคือขุดสุสานบางครั้งก็มีพลังชั่วร้ายติดมาบ้าง ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนี่ ฉันว่านายกลับไปที่ห้องแล้วรีบนอนซะ หลับไปสัก3 วัน 3 คืน เพิ่มพลังหยางของนาย สภาพนายตอนนี้เหมือนไตนายมีปัญหา คนอย่างเชอร์รี่เขาชอบหูปาอี คนที่มี energy เต็มร้อย ตอนนี้นายเหมือนพวกหนุ่มโสดที่อะไรนะ แห้งเหี่ยว โอ้ยโอ๊ยหนีบฉันไปนะ กล้องที่โอโดไลท์เข็มทิศเสียกันหมด หมายความว่าเราใกล้เกลียวปะการังแล้ว หมอกหนาอย่างนี้ จะไปทางไหนดี เนี่ยเหล่าหู อย่ามัวนิ่งดูดาย รีบเอาสมบัติประจำตระกูลออกมาให้ทุกคนได้รู้ ฉันเอง รู้ไหมนี่คืออะไร ถ้าไม่รู้ก็ดูซะ นี่เป็นวิชาแยกเกราะย้ายภูเขาที่สืบทอดกันมา ปลาซื้อหมา โอ้ ปลาซือเทียน ใช่ปลาซื้อเทียนใช่ มุกจันทราเม็ดเนี้ยจะรวมพลังหยินที่มาจากดวงจันทร์ มันอยู่ในถ้วยแก้วก็เหมือนพระจันทร์ในจาน ปลาซือเทียนนั้นสัมพันธ์กับพระจันทร์ หัวปลาหันไปทางทิศตะวันออกเพื่อดูดซับพลังหยิน เป็นลักษณะทางธรรมชาติที่ไม่ถูกรบกวนจากปัจจัยภายนอก ดังนั้นเท่ากับหัวของปลาชี้ไปทิศของการกระจายพลังหยิน คือทิศตะวันออก สมเป็นผู้สืบทอดวิชาการย้ายภูเขา เก่งจริง จากการคาดการณ์ก่อนนี้ ถ้าไม่ผิดพลาด
คาดว่าภายใน1 วัน เราจะเข้าถึงเกลียวปะการัง เอา เอาเลย ได้ อากาศเปลี่ยนแล้ว แต่ไม่ต้องกลัวนะ พี่พังจืออยู่นี่รับรองปลอดภัยแน่นอน ค่อยๆนะ ยกกล่องขึ้นไป ดูแล้วระวังด้วยล่ะ เฮ้ยคนไปเร็ว ค่อยๆค่อย เฮ้ย หนักวางตรงไหนเนี่ย ๆเอาเลยนะเอาฮึบ เอ๊ะ นั่นอะไรอ่ะ เอา มันคือเรือผี ในทะเล วิญญาณของคนตายที่เป็นทุกข์จะอยู่ในเรือลำนี้ มันคือเรือผี แค่มองเห็นก็ต้องเข้าไปพัวพัน ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ เรือผีลำนั้น น่าจะเป็นซากเรือยักษ์ ตอนนี้หมอกลงหนามาก และไม่รู้ทิศทางของมัน อาจจะชนเข้าด้วยนะ ขอให้เราปลอดภัยด้วยเถอะรอดพ้นอันตรายออกจากที่นี่ได้ง่ายๆไร้อุปสรรคขัดขวางนะโมอามิตาพุทธ เพิ่มความเร็ว เพิ่มความเร็ว เร็วเข้า เรือซิฟูเพิ่มความเร็วอีก เดี๋ยวก่อน เรือผีจะลากเราเข้าไปในถ้ำผี พังจือ รับไว้ เร็วเข้า คราวนี้คงไม่ปล่อยมือฉันแล้วใช่ไหม ครั้งนี้จะจับมือเธอแน่นๆเลยเฮ้ยเฮ้ย พังจือ พักเจอ รีบขึ้นมา เร็ว พังเจอ รีบขึ้นมา อยู่นี่ เนี่ย มีอะไรกำลังลอยมา เร็วเข้า เ
ยิ่งเข้าใกล้เกลียวปะการัง เรื่องประหลาดก็จะยิ่งเยอะ ทุกคนระวังตัวด้วย ทำไงดี เรือผีนั้นต้องกลับมาอีกแน่ ไม่ใช่เรือผี ไม่ใช่ได้ไง ตอนนี้มันตามเราไม่พักแล้ว เป็นกระแสน้ำวน แล้วก็ละหมุนตามกระแสน้ำ ใช่ ตามบันทึก บริเวณหน้าน้ำเกลียวปะการังจะมีกระแสน้ำวนแรง ถ้าเป็นแบบนี้ เราก็ใกล้จุดหมายแล้วล่ะ เฮ้ยเกลียวปะการังเรามาแล้วเฮียข่ายเสวียนมาแล้ว เกลียวปะการัง น่าจะเป็นหมู่เกาะวงแหวนที่จมลงตามการซุดตัวของเปลือกโลก พวกคุณดูสิ เงารอบนอกนี้คือแนวน้ำวน ตอนนี้เราน่าจะอยู่ที่ตำแหน่งนี้ เริ่มลงมือจากจุดนี้แหละ รอบนอกค่อนข้างปลอดภัย ถ้าเจอซากเรือก็จะดีที่สุด ถ้าไม่เจอ ก็ถือว่ามาเที่ยวกันแล้วกัน ต้องจำไว้ว่า ห้ามเข้าใกล้ใจกลางน้ำวน เราไม่รู้ตำแหน่งที่ชัดเจนของตาทะเล แต่ทุกคนที่เล่นเรือรู้ความน่ากลัวของมัน มันคือหลุมดำที่ไร้จุดสิ้นสุด ลุงหมิง หืม ลุงเตรียมเก็บเกี่ยวได้แล้ว อะไรนะ ใครๆก็รู้ว่าลุงมาทำไม ระวังตัวด้วย yes มาดาม คนอื่นๆแบ่งเป็น3 กลุ่มและลงมือ ที่นี่มีปะการังและปลาอันตราย ก่อนจะลงน้ำต้องเตรียมเครื่องมือป้องกันด้วย ลงน้ำแล้วก็ต้องระวังกันให้มาก ดูแลกันและกัน วันนี้เราสำรวจกันบริเวณนี้ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เรือมาริซิโนน่าจะล่มลง พรุ่งนี้เราจะไปแถวนี้ ผมคิดว่า เราน่าจะลองเข้าไปด้านในของเกลียวปะการัง ไม่ได้ มันเสี่ยงเกินไป พี่จิงหลิน เป้าหมายที่เรามาก็เพื่อสำรวจให้ทีมของประเทศ เราไม่ได้เตรียมตัวมาขนาดนั้น ถ้าเราวุ่นวามเข้าไปอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ เชอรี่ เราทุ่มเทกันมาขนาดนี้แล้ว ถ้ากลับไปมือเปล่าก็น่าเสียดายแย่ฉันว่าเราน่าจะลองเสี่ยงเพื่อผลลัพธ์ที่คุ้มค่านะ ลองคิดดูสิ ถ้าหากเราได้กระจกกลับไปจะประหยัดทรัพยากรให้ประเทศได้แค่ไหน จริงไหมล่ะ เขาจะปรากฏตัวอีกไหม ฉันเห็นนาย
บางครั้งก็คุยกับอากาศ ฉันก็เคยทรมานเพราะฝันร้าย เคยคิดฆ่าตัวตาย จนมีวันหนึ่ง ตอนออกทะเล และตกลงในเกลียวปะการัง ที่นั่น ฉันเจอกับเรือตรีศูนย์ไม่รู้ว่าก่อนนั้นเกิดอะไรขึ้น คนในเรือตายกันหมด ตัวหลิงถูกขังอยู่ในกรง ฉันพาเขากลับมาด้วย เขามีชีวิตเหมือนฝันร้ายทุกวัน ฉันใช้เวลานานมากกว่าเขาจะยอมรับฉัน ตั้งแต่นั้น ฉันก็ไม่เคยคิดอยากตายอีก ครั้งนี้ที่กลับไปเกลียวปะการัง ก็เพื่อเขาเหรอ ที่บ้านเกิดฉันพูดกันว่า วิธีออกจากฝันร้ายที่ดีที่สุด คือกลับไปยังที่ที่เริ่มฝันร้ายนั้น รู้ไหมว่า คืนที่เรือมาริซิโนหายไปมันเกิดอะไรขึ้น พระจันทร์ในคืนนั้น ทั้งใหญ่ ทั้งกลมจู่ๆเรือมาริซิโนก็หายไปจากเส้นทางเข้าไปยังเกลียวปะการังพ่อค้าลักลอบขายของเก่า เอากระจกราชวงศ์ฉินที่เพิ่งได้มาออกมาดู เขาพบว่า โอ้ อืม โอ้ย เขาปิดตาลง และเคลิบเคลิ้มเต็มที่ ไม่ต้องแสดงแค่เราก็พอแล้วยังไงต่อ ก็ตอนนั้นแหละ คนในเรือเห็นลงศพลงลอยมาในทะเล พวกเขาจึงพยายามยกมันขึ้นมา หน้าตาของศพในโลง เหมือนหญิงสาวที่อยู่ในกระจกไม่ผิดเพี้ยนเลย ไม่บอกก็รู้ว่าต่อมาจะเกิดอะไรขึ้น พอแล้ว ต่อมาทะเลก็กลายเป็นทะเลสีเลือด เรือก็จม จบแล้วเหรอ จบแล้วไม่สนุกเหรอ นั่นอะไรอ่ะ อ๋อ นั่นโลงศพเหรอ แบบที่ลุงพูดหรือเปล่า ไม่หรอกมั้ง ในทะเลมีโลงศพได้ยังไงอ่ะ โลงศพในทะเล อัปมงคล อัปมงคลได้ยังไง รู้ไหมเนี่ยเรียกอะไร ราชามังกรส่งของขวัญมาให้ตั้งหากพ่ออย่ามัวจ้อง ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาเลย เอายกขึ้นมา ยกขึ้นมาเลย ไม่ได้นะอย่าเอาขึ้นมา ยกขึ้นมาไม่ได้อะ ตรงนู้นเหมือนมีเกาะ จู่ๆมีเกาะโผล่ขึ้นมา เป็นภาพหลอนแน่ เกาะผีเชื่อมกับตาทะเล เหมือนในตำนานว่าไว้เลย เหล่าหู ออกไอเดียหน่อย ฉันเห็นด้วยกับลุงหมิง โรงนี้ อย่าแต่ต้องดีกว่า ข่าวลือเรื่องกระจกราชวงศ์ฉิน เกี่ยวข้องกับโลงศพที่ลอยน้ำไม่แน่ เราอาจจะได้เบาะแส ยกขึ้นมา นึกว่าโลงศพจะลอยในทะเล ที่แท้อยู่บนหลังเต่านี่เอง ฉันเดาว่าเต่าตัวนี้ อายุเป็นพันปีแน่ รูปภาพบนโลงคล้ายกับกระจกอันนั้น ใช่ ฉันจำได้ว่าที่เหรียญหนูขุดเจอเครื่องทองเหลืองของราชวงศ์โจวชื่อว่าบัลลังก์ของอ๋องโจมู่ลวดลายของมันเหมือนลายบนโลงนี้มากเลย ลวดลายพวกนี้เป็นบันทึกเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ ว่ากันว่าที่ปลายทะเลจีนใต้มีแคว้นหนึ่งชื่อเฮิ่นเทียน
แคว้นเฮิ่นเทียน ใช่แคว้นเฮิ่นเทียนหรือแคว้นกุยซุยคำว่ากุยซุยหมายถึงเหวระหว่างฟ้ากับดิน แม่น้ำทะเลทั้งหลาย สุดท้ายแล้วจะไปที่กุยซุย เติมยังไงก็ไม่เต็ม เหมือนพูดถึงตาทะเลจีนใต้ หรือว่าในโลงศพนั้นเป็นศพของชาวเฮิ่นเทียน และกระจกบานนั้น เป็นของจากแคว้นเฮิ่นเทียน จากบันทึกชาวเฮิ่นเทียนกุมความลับของไฟมังกรอองโจมู่เคยส่งทูตไปยังแคว้นเฮิ่นเทียนเพื่อยืมไฟมาหลอมทองเหลือง ก็คือบัลลังก์ของอองโจมู่แบบนี้ กระจกบานนั้นอาจทำขึ้นจากไฟมังกร ใช่แล้วลงตัว ไฟมังกร เป็นไฟชนิดหนึ่งที่จุดได้ในน้ โลงของผีตัวแม่ก็มียันแบบนี้ ำโลงของผีตัวแม่ พูดกันมาตั้งนานจะเปิดโลงไหมล่ะฮะ เปิด คุณสีอย่าเปิดอย่าเปิด มีรูปปากว่าด้วย แผ่นดินสะเทือนหัวเราะแหบแห้งวันวันร้อยลี้สับสนในสงคราม จนกว่าเหรอเหล่าหู เหตุการณ์แบบนี้เจอเจ้นกว่าดีหรือไม่ดี ฉันตอบไม่ได้ แต่เจ้นกว่านี้น่าสนใจ พูดถึงมนุษย์ต้องรู้จักเคารพ เพราะหากขาดไปก็จะขาดขอบเขต เมื่อขาดขอบเขต ก็จะกลายเป็นปีศาจ ตอนนี้เราใกล้เจอความลับของเกลียวปะการัง ยังไงก็ต้องเปิดลง เอาเปิด เปิด โรซิฟุไปที่เกาะนั่น เร็ว คุณสีอย่าล้อเล่นหน้า นั่นเป็นภาพหลอน เกาะนั่น อาจเป็นประตูอีกบานที่เปิดความลับของกระจก ถ้ามันหายไป เราก็ไม่มีโอกาสอีกแล้ว เราเสี่ยงไม่ได้อีกแล้ว เชอรี่ นี่เป็นเหตุไม่คาดคิด แต่เราจัดการมันได้แล้วนี่ฮะ รวนซือฟู ไม่ได้ กว่าเราจะมาถึงตรงนี้ เรามาล้มเลิกกลางคันไม่ได้ คนของฉันก็ตายฟรีนะสิฮะ แต่ฉันรู้สึกว่าคุณแรงน้ำใจกับเขามาก เชอรี่ เสียสละเล็กน้อยเพื่องานยิ่งใหญ่ มันก็คุ้มค่านะ ที่เราเจออาจเป็นก้าวสำคัญของการศึกษาประวัติศาสตร์ แผลไม่ใช่น้อยๆที่ไม่เจอหน้าคนพักฟื้นอยู่ละสิ สวยเจิงเหลนแหมพักพวกนักสำรวจของนายหยิบปืนขึ้นมาคล่องเชียวนะ กระจกนั่นสำคัญมากเหรอ พวกโจรสุสานจะรู้อะไร มันมีความหมายมาก สำคัญกว่าชีวิตเหรอ ตาสัง อยากลองดีใช่ไหม ไม่นะ
ดูทางนี้ เฮ้ยลงนรกซะไปไปรีบไปช่วยผมด้วยโรสฟูเร็วเข้า หนีเราหูรีบหลบก่อน เชอรี่ นาซานเชิญเขามานี่เรียกมาสิ ไอ้ปีศาจอากู อย่าเข้าไป ฉันว่า นี่คงเป็นพันธมิตรเรา ที่อยู่ใต้ท้องเรือเขาเป็นเจ้าหนี้ ขอโทษด้วยที่ฉันปิดบังทุกคน มันชื่ออากู เป็นเพื่อนของตัวหลิง ฉันเอากลับมาจากเกลปะการังพร้อมกัน ตอนนั้นมันช่วยตัวหลิงไว้ ฉันพาอากูกลับมา มันโตขึ้นทุกวัน จนกลัวมาทำร้ายคน จึงเก็บไว้ที่นี่ วันนั้นฉันนึกว่ามันหนีไปแล้ว ไม่นึกเลยว่ามันยังอยู่ในเรือ มันไม่ได้ทำร้ายพวกคุณ คงเป็นเพราะเห็นว่าเป็นเพื่อนของตัวหลิงแล้ว ขอโทษนะ มันก็น่ารักเหมือนกันนะ
ทำไมพระจันทร์ดวงโตจัง ขึ้น15 ค่ำหรือเปล่า น้ำดูน้ำทะเลสิ ไฟมังกร โบราณว่าโลกนี้มีไฟ4 ชนิด ฟ้า มังกร คน ผี เส้นทางมังกรเริ่มต้นที่เขาคุนหลุน มีเพียงมังกรใต้ ที่เริ่มจากเขาบูตึงไปทางตะวันออก แล้วขยายไปสิ้นสุดที่ทะเลจีนใต้ มี2 สายที่หมุนวนเข้าหากัน เกิดเป็นไฟมังกรที่ลุกไหม้ในทะเล แล้วตอนนี้เราจะไปไหน ตำแหน่งเฉียน ตำแหน่งเฉียน ประตูไข่ ถ้าเรามองเกลียวประการังเป็นภาพยานปากว่า ก่อนนี้เราอยู่ตำแหน่งเจิ้น ประตูซัน ถ้าต้องเลือกจาก3 ประตูเป็นเป้าหมาย ประตูไข่จากตำแหน่งเฉียนดีที่สุด เพื่อเข้าสู่จุดอู่ว่างแล้วเริ่มต้นใหม่ หลีกเลี่ยงอุปสรรคที่เป็นภัย คุณหู ไม่อยากตายก็เงียบก่อนเถอะคำอธิบายจุดอู่ว่างก็น่าสนใจ พูดถึงผู้เดินทางที่ถูกต้อง ทุกอย่างจะราบรื่น แต่ผู้ประพฤติมิชอบ ย่อมดึงดูดภัย ไฟดับแล้ว เราปลอดภัยแล้ว เกาะก็หายไปด้วย จริงด้วยทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ ศึกที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่ม ความร้อนจากไฟมังกรดับกระทันหันทำให้เกิดถ้ำทะเล เราต้องเลี่ยงตาทะเล ตอนนี้เราอยู่ในตาทะเลจุดเชื่อมฟ้าดิน ฮะทำไงดีทำไงดี จะเป็นหรือตาย ตอนนี้มีทางเดียวคือมีชีวิตรอดไปสู่ความตาย ทุกคนเข้าไปในเคบินหาที่ยึดที่มั่นคงไว้ เอาออกเอาออก ทุกคนระวังด้วย ปล่อยฉันพี่ลินปล่อยฉัน อย่าดึงฉัน ปล่อยปล่อยสิ เป็นไงบ้าง ไม่เป็นไร พังเจอ เราหู โรดซื้อฟู ฉันยังอยู่ ลุงหมิง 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 เย้ยเย้ย ลุกขึ้นเถอะ เป็นไงบ้าง นี่มันที่ไหน นี่มันที่ไหนเนี่ยฮะ
เราจะมาตายแบบนี้เหรอ วุ่นวายตั้งนาน นรกหน้าตาแบบนี้เอง ใครว่าเงินทองของนอกกาย เกิดไม่นำมา ตายไม่พาไป ฉันพามาแล้วทุย หา นี่ ของพวกนี้กับเงินกงเต็กที่เผาให้ต่างกันตรงไหนโถ่เอ้ยยังไง ออสวาลโดก็ยังอยู่ข้างเยเซเนียตลอดไป เพื่อปกป้องคุ้มครองเขา ตอนนี้ผมคิดว่านะ ที่นี่ก็คล้ายสวรรค์บนดินไม่สิ สวรรค์ในนรก น่าจะเป็นเพราะมีลมร้อนขึ้นมากั้นน้ำทะเล โชคดีมีลมนี้ ไม่งั้นเราคงตายไปหมดแล้ว ที่น้ำตกลงมาก็คือกุยซีที่นี่อาจจะเป็นซากแคว้นฮั่นเทียน ฉันรู้สึกว่า ตัวหลิง อาจจะเป็นคนของที่นี่ ฮะ ฉันเดาว่าตอนนั้นคนพวกนั้นจับตัวหลิง มาจนถึงเกลียวปะการัง ก็เพื่อค้นหาที่นี่ คุณหมายความว่าตัวหลิงเป็นทายาทของเผ่าฮั่นเทียน ถึงว่าตัวหลิงมีฝีมือไม่เหมือนใคร น้องตัวหลิงถึงบ้านแล้วนะ ถ้านี่เป็นเรื่องจริง ตัวหลิงก็ได้กลับบ้านแล้ว ซึ่งเป็นเรื่องดี เขาอาจจะเป็นทายาทเพียงคนเดียว บนโลกนี้ของเผ่าฮั่นเทียน ไม่ว่ายังไงทุกคนรอดมาได้ก็ดีเหลือเกิน แต่ในสภาพแบบนี้เราก็ยังลำบากอยู่ น้ำทะเล2 ชั้นแบบนี้ไม่รู้ว่าจะอีกนานแค่ไหน เราต้องรีบหาทางออกไป รุนสฟุเรือเราเป็นยังไงบ้าง ฉันปรับปรุงและทดสอบเรือตรีศูนย์อยู่หลายปี ก็เพื่อวันนี้ เรือตรีศูนย์มีช่องกั้นน้ำ16 ช่อง ขอเพียงไม่รั่วก็จะไม่กระทบการนำทาง การซ่อมใช้เวลาไม่นาน เรามาช่วยกันเถอะ เอ๊ะ แผลอักเสบแล้วต้องรีบเปลี่ยนยา ภารกิจต่อไปคือต้องรู้ภูมิประเทศกับทิศทางน้ำของกุยซี อาจจะเจอทางออกก็ได้ ดูโน่สิ เสียงภาคนี้เป็นของบริษัทโมซี่มีเดียปักกิ่งจำกัด ขอสงวนลิขสิทธิ์ ภูมิประเทศที่นี่ทำไมอยู่บนร่างตัวหลิง บางทีชาวเฮิ่นเทียนเมื่อถึงอายุหนึ่ง ก็จะต้องสักภาพบ้านเกิดเมืองนอน เป็นการบันทึกไว้ ทั่วทั้งกุยซีก็เหมือนท้องของปลาวาฬถ้าตาทะเลคือปากของปลา ทางเดินหายใจ ก็คือทางออก ฉันเห็นบนตัวเขามีนกตัวหนึ่ง ดวงจันทร์1 ดวง น่าจะเป็นบิน เพ้อ สู่ อะไร ดวง อีก จันท ล่ะ ร์ เนี่ย เราจะเจอทางออกได้ยังไง เส้นทางนั้น อยู่บนรอยสักของเขาลูซิฟุ ซ่อมเรือเสร็จแล้ว ไป ฉันว่าพวกเฮิ่นเทียนนี่เก่งมากนะ สร้างจากไฟมังกร ทำไมถึงชื่อว่าเฮิ่นเทียน ที่แปลว่าเกลียดฟ้า คงเป็นเพราะเป็นเผ่าที่บูชาพระจันทร์ ดูมนุษย์ทองเหลืองพวกนั้นสิ เป็นท่ายิงพระอาทิตย์ ไม่ใช่เกลียดฟ้า แต่เกลียดพระอาทิตย์ ทางออกอยู่นั่น แต่ถูกปิดไว้ ขยะตั้งเยอะ แล้วจะมีวิธีย้ายออกไปไหม คงต้องสละเรือ เราจำเป็นต้องดำน้ำเพื่อหาว่ามีช่องว่างตรงไหน แต่นี่จะเป็นเส้นทางที่ยาวนาน ไม่รู้ว่าอุปกรณ์ของเราจะเพียงพอไหม
เรือมาริซิโน เราแยกเป็น2 กลุ่ม พังจือนายกำรวนซือฝูตัวหลิงรับผิดชอบหาช่องโหว่ที่จะเข้าไปได้ ส่วนคนอื่นมากับฉัน เข้าไปในเรือเพื่อหากระจก เดี๋ยวถ้าหากระจกเจอ ห้ามส่องตัวเองเด็ดขาด จะเห็นผีนะ อุปกรณ์ดำน้ำมีจำกัดต้องเซฟหน่อย ถึงหาไม่เจอก็ห้ามใช้ซีซัว ต้องปรึกษากัน เชอรี่ ขอบคุณ ฉันทำเพื่ออาจารย์เฉิน เดี๋ยวตัวไปได้ ทำงาน ไป นายว่า เราจะหลงกันอีกไหม ถ้าหลง ฉันจะรอที่ปลายทางนะ หนูอยากกลับบ้าน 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 คนรอบตัวแกจะต้องตาย อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามา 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 หัวใจ เป็นไรหรือเปล่า ไม่เป็นไร นายนะ
เมื่อกี้เหมือนโดนผีเข้า ฉันเกือบตายแล้ว นี่ ฉันมีข่าวดีละ เมื่อกี้เราเจอช่องแถวๆทางเข้า คนรอดได้พอดี ดี ดีมากเลย ทุกคนคงเหนื่อยแล้ว เอาอย่างนี้ไหม เราพักกันก่อน พักฟื้นพลัง แล้วค่อยเริ่มสำรวจรอบสอง ถ้าหากว่าเรายังไม่เจอกระจก เราค่อยยอมแพ้ แล้วไปทางช่องนั้น เพื่อนยาก เราใกล้จะจากกันแล้ว กระจกราชวงศ์ฉินจะส่องเห็นผีในตัวนาย หัวหน้าหู ดึกแล้วนะ ทำอะไรอยู่เหรอ เจอกระจกแล้วเหรอ เปล่านี่ ในกระเป๋าคุณมีอะไร ไง หารายได้เสริม เอาคืนมาเถอะ ทำไมจะต้องหากระจกให้ได้หืมบอกมาสิ ถ้าหากว่าฉันทำได้ ฉันจะช่วยหา เป็นไง ได้ ผมจะบอกให้ ผมตามเรื่องเกี่ยวกับแคว้นกุยซวีมาตลอด ใช้เวลา10 ปีเขียนรายงาน แต่กลับเป็นขยะหมด ผมไม่ยอมแพ้หรอก แต่ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้ว กระจกราชวงศ์ฉินคือกุญแจเรื่องนี้ คุณรู้ไหม เรากำลังสร้างปาฏิหาริย์ที่นี่ คือแอตแลนติสของตะวันออก จะเป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่นี่เป็นความสำเร็จระดับโลก แน่นอน เป็นผลงานของคุณครึ่งหนึ่ง อ๋อ ของผมครึ่งหนึ่ง เราเฉิน ไม่รู้ว่าคุณติดต่ออเมริกาสินะ เขาแก่เกินไปทำเรื่องใหญ่ไม่ได้หรอก มีแค่อเมริกา ที่จะช่วยผมสมหวังได้ ตายซะเถอะ ออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้ ฉันรู้ นายมาเพื่อปกป้องแฟนใช่ไหม ฮะ ตาซานทำงาน เสียงแรก เพื่อนฉันทำงานอยู่ ฮะ เสียงที่สอง นี่ เดี๋ยวนะ ให้ฉันทำอะไรก็ได้ ทำอะไรก็ได้ คุกเขา ได้คุกเขา
นายคิดว่า ฉันจะลงพนันทั้งหมดที่กระจกบานนั้นงั้นเหรอ นายผิดแล้ว ทายาทของแคว้นเฮิ่นเทียน เลือดที่ไหลในตัวเขาล้ำค่ากว่ากระจกโบราณนั่นอีก สำหรับคนอื่น อย่าให้รอดสักคน ได้เวลาของแก ได้เวลา แล้ว ของแกแล้ว แกก็หนีไม่พ้นคำสาปของฉัน เฮ้ย นายเองเลย งั้นฉันคำนวณผิดสิ ลูกสาวนาย ฉันจะดูแลอย่างดี ไม่ใช่ความผิดนาย ฉันพาตัวหลิงกลับมา ไม่เสียใจแล้ว หูไป ในตัวของนาย ฉันเห็นตัวเองตอนที่เป็นหนุ่ม พาพวกเขาออกไป ตัวหลิง พาตัวหลิงออกไป จำไว้ อย่าพ่ายแพ้ฝันร้าย คนขุดสุสานรวมกันรอด แยกกันเราตาย ฉันหวังขายเสวียนเชื่อนายอยู่แล้ว โอ้ยหนีบฉันไปด้วย หูปาอี เราเจอปัญหามาทุกอย่างแล้วมาเชิญหน้าด้วยกันสิ ครั้งนี้คงไม่ปล่อยมือฉันแล้วใช่ไหม ถ้าหลงกัน ฉันรอที่ปลายทางนะ เมื่อกี้เราเจอช่องแถวๆทางเข้า คนรอดได้พอดี เฮ้ย
อ้าวพังเจอทำอะไรเนอะ เหล่าหูกับหลวนซือฟูป่านนี้ยังไม่กลับมา ฉันต้องไปดูห อย่า น่อย วู่วามสิ เหล่าหู หูใจ ฮ่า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  โถ่เอ้ย ฉันรู้ว่านายไม่ตายหรอก โอ้ยโยโยโอ้โหเออ ถ้าไม่ใช่เพราะคำของต้าซานเราคงตายไปนานแล้ว ทหารรับจ้างอย่างเราถึงจะทำเพราะเงิน แต่ก็อยากมีศักดิ์ศรีเหมือนคนอื่น ไปกับเราเถอะ ฉันต้องรับผิดชอบ ไม่ไปหรอก เรารีบหาทางออกจากที่นี่เถอะ นี่คือภูเขาบนตัวหลิง ตอนนี้เราอยู่ตีนเขา ที่นี่น่าจะเป็นที่ฝังศพของชาวเฮิ่นเทียน เป็นเหมือนสุสาน ฮะ งั้นที่เห็นกันโลงศพที่ลอยน้ำออกไปจากที่นี่เหรอ ใช่แล้ว ดังนั้นด้านบนของเรา ก็คือเกาะผี ดังนั้นเราอยู่บนช่องลมของปลาวาฬตั้งแต่แรก บนและล่างหยินและหยางเราลงมาจากตำแหน่งเฉียน ตอนนี้อยู่ตำแหน่งเจิ้นแล้ว ช่องทางนี้ น่าจะเป็นทางที่สร้างจากหนึ่งในต้นไม้โบราณ ว่ากันว่าเป็นทางเชื่อมทั้งฟ้าดินและคนไว้ ชาวเฮิ่นเทียนใช้ช่องทางนี้ส่งลงออกไป เพื่อให้วิญญาณบินไปถึงดวงจันทร์ พวกเขาทำได้ยังไง ไฟมังกร ทุกครั้งที่พระจันทร์เต็มดวง ไฟมังกรลุกโชนและก่อให้เกิดแรงดัน จนน้ำทะเลขึ้น ไม่แปลกที่เกาะหายไป เพราะน้ำขึ้นนี่เอง จนจมหายไป อ๋อแล้วเราต้องรอจนขึ้น15 ค่ำไหม จะรอได้ไง ไม่ต้อง ชาวเฮิ่นเทียนน่ะมีระบบกลไกช่วย ฮะ รูบิกของตัวหลิง เจิ้นบนเจิ้นล่างวันวันร้อยลี้สำเร็จแล้ว นั่นอะไร เครื่องมือเดินทางของเรา เย้ยไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่กัดคนได้ไหม กัดคนหรือเปล่าไม่รู้ แต่ดูแล้วเหมือนว่า โอ้
เอาไว้วางไข่มุก หืมมองมาที่ฉันทำไม ทายดูสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยจะบอกให้นะ ไข่มุกพวกเนี้ยฉันจะใช้ตอนแก่เฮ้ยจะได้ ยังไม่อิ่มอีก พอหรือยัง ว้าว เฮ้ย ปิดแล้ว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 หูใจ ลุงอย่างฉันจริงใจไหมล่ะ ยังเหลือนิดหน่อย เอามองฉันทำไมอีก อืม อะไรกันเนี่ย แกก็จะกินโอ้ยโอ้ยทำฟรีเหรอเนี่ย ขาดทุน เม็ดสุดท้ายแล้วโอ้ยโยดูท่า เราต้องสร้างพระจันทร์เองแล้ว อ๋อ สร้างยังไง บนโลกนี้มีมังกร คนผีและปลาทองเหลืองอยู่ สมัยโบราณหมายถึงชีวิตและที่ว่างจำได้ไหมตอนเราอยู่ที่สุสานเกาชาง เราใช้มังกรไร้ตา ตอนนี้ต้องใช้ปลา กระจกราชวงศ์ฉิน เฮ้ย คุยมาครึ่งวันก็ยังกลับไปหากระจกนั่นอีก ชิฉันรู้ว่านายยังเอามือเอาไว้ yes ลงมือคนเดียวอยากเป็นฮีโร่คนเดียวเหรอ จัด ขบวน ทหาร เคลื่อน ทัพ พร้อม เดิน หน้า ไป คนขุดสุสานรวมกันรอด แยกกันเราตาย เจ๋งเลย ไม่คิดเลย ชีวิตนี้จะได้เห็นนักขุดสุสานรวมตัวกันอีก ประทับใจมาก ทำงาน ให้ฉันเถอะ อะไรกัน มาอีกเหรอ หนูอยากกลับบ้าน หนูอยากกลับบ้าน หนูอยากกลับบ้าน
ไม่ต้องกลัวนะ อาจจะพาหนูกลับบ้านเอง ไปสิ ทำไมต้องฆ่าเขาดูให้ดีสิ นี่สนามรบ แกหนีไม่พ้นคำสาปของฉัน หูไป เราหู ฉันนึกออกแล้ว ฉันนึกออกแล้ว ถอยออกไป ถอยออกไป แกไม่ปล่อยแม้แต่เด็ก มันกลับตัวมา นายช่วยพวกเราไว้ ขอบใจมาก ฉันไม่มีทางแพ้แก แก จงหาย ตัวไป เดี๋ยวนี้ ทำไมเป็นงี้ล่ะ หมอนี่ ทั้งหมดเป็นภาพหลอน ไฟมังกรมาแล้ว รีบขึ้นเรือเถอะ พร้อมหรือยัง เตรียมตัวสู่ดวงจันทร์ เดี๋ยวหัวใจ ไม่เป็นไรแน่ สบา นะ ยใจได้ อ๋อว้าว เป็นคนดีจริง เฮ้ย ฉันอยากเป็นคนสุดท้าย ลดน้ำหนักหน่อย ซื้อจิงหลินฮะหูไปหูไปนั่นมันคนแล้ว รอฉันที่ปลายทาง ปล่อยฉันนะคนแล้ว กระจกราชวงศ์ฉิน ฉันเจอแล้ว นี่เป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ ฉันจะยืนบนเวทีแห่งเกียรติยศสูงสุด ใครก็หยุดฉันเรื่องกระจกไม่ได้ เ
เราทำสำเร็จแล้ว พังจือหูใจหูใจอยู่ไหน หูใจ พังจือเกิดอะไรขึ้น เชอรี่เหล่าหูล่ะ ร้องไห้ทำไมเหล่าหู หูใจ นายหายตัวไปไหนเหล่าหู เฮ้ย ดูสิ มันคืออะไร พวกเธอดูสิ หูใจ รู้อยู่แล้วว่านายมันดวงแข็ง หัวเราะอีกสิ อากูช่วยฉันไว้น่ะ ตัวหลิง นี่ฉันให้ หมายความว่า เธอมาจากทะเลใช่ไหม กุยซีแห่งทะเลใต้ เหมือนเป็นความฝัน ช่วยสนใจความรู้สึกของคนแก่บ้าง เป็นคู่ เป็นคู่ แล้วฉันล่ะ ฉันอยากกลับบ้าน จะกลับยังไง รอไง รออะไร รอเรือ เรืออะไรอะ เรือผีไง ไม่นะ อีกแล้วเหรอ เสียงภาคนี้เป็นของบริษัทโมซี่มีเดียปักกิ่งจำกัด ขอสงวนลิขสิทธิ์